เช้านี้ผมบิดกุญแจเสียงเครื่องยนต์ดังแทรกหมอกล้อค่อยๆหมุนออกจากอุทยานภูผาม่านป่าด้านหลังยังเงียบเหมือนยังไม่อยากให้ผมเดินทางไปลมหนาวไร้แขนเหมือนคำอำลาที่ไม่ต้องพูดก็เข้าใจถนนเส้นนี้ทอดยาวจากความสงบของภูเขามุ่งหน้าไปหาเรื่องราวใหม่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยปลายทางวันนี้คือวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองวัดสวยที่ไม่ได้มีแค่สถาปัตยกรรมแต่ยังมีบางอย่างที่ทำให้ใจช้าลงและความคิดดังขึ้นการเดินทางไม่เคยถามว่าเรารีบแค่ไหนมันถามเพียงว่าเราพร้อมจะมองเห็นระหว่างทางหรือเปล่าไปครับออกจากภูผาม่านมุ่งสู่ภูเรือให้ถนนพาเราไปเจอคำตอบบางอย่างที่อาจจะซ่อนอยู่ในวัดสวยกลางขุนเขาผมเดินเข้ามาในวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองก้าวแรกเหมือนโลกทั้งใบค่อยๆเบาเสียงลงเหลือแค่ลมหายใจกับหัวใจที่แบกอะไรมาเยอะตลอดปีพญานาคยืนเงียบไม่คูไม่ตะคอกแต่เหมือนบอกว่าผ่านอะไรที่หนักๆมาแต่ก็ยังมาถึงตรงนี้ได้บางทีความเข้มแข็งก็ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดังผมเดินผ่านงานไม้แกะสลักลวดลายละเอียดเหมือนชีวิตคนทำงานที่ไม่มีใครเห็นความพยายามทุกวันแต่ทุกเส้นทุกริ้วมันคือเวลาคือความอดทนคือความไม่ยอมแพ้แบบเงียบๆเมื่อมาถึงองค์พระผมหยุดเดินไม่ใช่เพราะสวยแต่เพราะใจมันนิ่งเองพระไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหาแต่สอนให้เรานั่งอยู่กับมันโดยไม่ให้มันกลืนเราไปผมพนมมือขอพรปีใหม่อยากได้หัวใจที่แข็งแกร่งขอให้ล้มแล้วลุกไหวเหนื่อยแล้วไม่ต้องเกลียดตัวเองและยังมีแรงยิ้มให้วันพรุ่งนี้สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ถ้าคุณยังสู้ยังตื่นไปทำงานทำหน้าที่คุณเก่งอยู่แล้วและก็เก่งมากด้วยขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงงานหนักเบาลงใจที่ล้าก็ขอให้เข้มแข็งขึ้นเงินอาจจะไม่ล้นแต่ขอให้ความหวังไม่แห้งจากวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองผมขอพรนี้ส่งไปถึงคุณขอให้ปีหน้าคุณยังยืนอยู่ยังหายใจเต็มปอดและยังเชื่อว่าชีวิตคุณยังมีทางไปต่อเสมอสวัสดีปีใหม่ครับขอให้หัวใจของคุณอุ่นกว่าสายลมหนาวบนภูเรือเช้าตรู่วันนี้ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศที่เรียกว่าหนาวจริงไม่ได้หนาวเล่นลมหายใจออกมาเป็นไอเหมือนชีวิตกำลังพ่นควันของความขี้เกียจออกจากปอดเมื่อคืนผมเลือกที่จะนอนที่รีสอร์ทตีนภูเรือไม่ใช่ไม่อยากจะกางเต็นท์บนนั้นนะแต่กลัวฝนจะตกจากนักท่องเที่ยวสายเท่ๆจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแบบงงๆโทรศัพท์หาสัญญาณไม่ติดยังพอไหวแต่ถ้าติดฝนในฤดูหนาวไม่เอาดีกว่าผมสตาร์ทเจ้า CB500X เสียงเครื่องดังท่ามกลางความเงียบเหมือนจะปลุกภูเขาทั้งลูกให้รู้ว่าลุงกำลังจะขึ้นไปแล้วนะถนนค่อยๆไต่ระดับขึ้นหมอกลอยต่ำอากาศเย็นจนมือชาเย็นแบบไม่ถามอายุ
ไม่สนใจว่าใครวัยทำงานใครวัยเกษียณหนาวเท่ากันหมดสองข้างทางต้นไม้ยืนเงียบหมอกขาวไหลข้ามถนนเหมือนชีวิตช่วงเช้าที่ยังมองไม่เห็นปลายทางแต่ยังต้องขับขี่มันต่อไปเมื่อถึงยอดภูเรือลมแรงหนาวลึกแต่ในใจมันอบอุ่นเพราะรู้ว่าการตัดสินใจนอนสบายเมื่อคืนไม่ได้ทำอะไรให้เราเสียหายกลับทำให้เช้านี้เรามีแรงที่จะชื่นชมโลกบางครั้งไม่ต้องเสี่ยงเกินตัวแค่เลือกให้เหมาะกับชีวิตก็พอเช้านี้บนภูเรือหมอกสวยหัวใจยังสู้ครับใส่ได้ต้องไปซื้อตั๋วก่อนหมอหรือจากไหนใช่เดี๋ยวเขาจะเก็บ20ขึ้นอย่างเดียวครับลงฟรีตรงแถวที่มีรถจอดข้างบนนะครับอ๋อคืนนี้แม่นบ่ไอ้ครับตะกี้เคยไปขึ้นแต่ญี่ปุ่นเนาะบนยอดภูเรือผมยืนอยู่ตรงนี้ที่ความสูง 1,300 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลหมอกขาวลอยเอื่อยไม่รีบไม่สนว่าใครจะรอถ่ายรูปมันทำหน้าที่ของมันเหมือนชีวิตเราที่บางวันไม่ต้องเร่งแค่ลอยไปให้ถึงเช้าลมหนาวพัดมาเป็นละลอกหนาวจนรู้สึกว่ามือเย็นเท้าเย็นแต่ใจกลับอบอุ่นอย่างประหลาดต้นสนที่ยืนตัดกับหมอกยืนแบบคนที่ผ่านโลกมาเยอะไม่อวดไม่พูดแต่มั่นคงเหมือนบอกเราว่ายืนให้อยู่เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปดอกไม้เล็กๆข้างทางเปียกน้ำค้างสีสดท่ามกลางอากาศโหดมันไม่ถามว่าโลกจะใจดีกับมันไหมมันแค่บานเท่าที่มันบานได้ผมหันมองรอบๆเห็นนักท่องเที่ยวยืนเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรมากเหมือนทุกคนเข้าใจโดยไม่คุยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของกล้องมากกว่าบนยอดภูเรือไม่มีคำสอนยาวๆไม่มีป้ายบอกชีวิตมีแค่หมอกลมต้นไม้และเราแต่นั่นทั้งหมดกำลังบอกว่าถ้าเหนื่อยให้ขึ้นมาสูงพอแล้วจะมองเห็นปัญหาจากมุมที่ไกลขึ้นมันอาจยังไม่หายแต่มันจะเล็กลงเช้านี้บนยอดภูเรือผมไม่ได้อะไรติดมือกลับไปนอกจากกำลังใจที่ดักแน่นกว่าอากาศหนาวและเบากว่าหมอกที่อยู่ตรงหน้าหมอกปิดทุกทางแต่ภูยังอยู่ของมันเหมือนชีวิตเราที่ไม่เห็นคำตอบแต่ยังต้องยืนอยู่บางช่วงของชีวิตไม่ต้องรู้ว่าจะไปไหนแต่รู้ว่าวันนี้ยังไม่ล้มก็เพียงพอถ้าหมอกยังกล้าลอยทั้งที่ไม่รู้ปลายทางแล้วคุณล่ะยังกล้าก้าวต่อทั้งที่ไม่รู้คำตอบไหมคำถามนี้ไม่ได้ถามคุณแต่ผมถามตัวเองตอนนี้ผมกำลังจะลงแล้วนะครับจากยอดภูเรืออุณหภูมิอย่างที่เห็นนะครับ16 องศาหมอกเยอะแต่หมอกมันฟุ้งกันนะครับไม่เห็นเป็นทะเลหมอกฟุ้งไปเดี๋ยวไปต่อครับ
ผมเริ่มเดินลงจากยอดภูเรือ ไม่เสียดายหมอกไม่เสียดายลมหนาวเพราะบางอย่างเราไม่ได้พามันกลับไปแต่มันพาเราไปต่อการเดินทางยังไม่ได้จบแค่เปลี่ยนฉากจากยอดที่หนาวไปหายอดที่สวยในแบบของมันบางทีชีวิตก็เหมือนกันเราไม่ต้องอยู่บนจุดสูงสุดตลอดเวลาแค่กล้าลงแล้วไปต่อก็พอแล้วจากยอดภูเรือสู่บ้านไฮตากทางยังมีแรงยังเหลือและเรื่องราวยังไม่จบมาถึงแล้วนะครับที่นี่ก็คือวัดโพชัยบ้านไฮตากที่ชาวบ้านก็มีของมาขายด้วยนะสมุนไพรขิงผลไม้นะครับกล้วยมะละกอมะขามวัดโพชัยบ้านไฮตากเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวัดข้างบนสวยๆตอนนี้เรามาชมบรรยากาศของธรรมชาติก่อนดีกว่ามันเป็นวิวทะเลนะครับยุคหมอกแต่ว่าสายแล้ววันนี้อาจจะไม่เจอเดี๋ยวเรามาดูกันผมนั่งอยู่ตรงนี้ที่ไฮตะคอฟฟี่กาแฟเย็น1 แก้วลมเย็น1 ระลอกและความเงียบที่ไม่ต้องการแปลความกาแฟขมแต่ไม่ฝืนเหมือนชีวิตวัยนี้ที่ไม่ได้หวานแต่ก็ไม่ต้องหลอกตัวเองผมหันมองภูเขาตรงหน้ามันไม่สูงเท่าภูเรือไม่หนาวเท่าแต่สวยในแบบของมันสวยแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไรทริปนี้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรหวือหวามีแค่ถนนลมหมอกกาแฟและคนคนหนึ่งที่ยังอยากออกเดินทางบางทีสิ่งที่เราตามหาอาจจะไม่ใช่จุดหมายแต่อาจจะเป็นระหว่างทางที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตยังมีรสชาติเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับไปทำงานกลับไปหาความจริงกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม
แต่ในใจผมพกภูเรือไว้ลูกหนึ่ง พกบ้านไฮตากไว้อีกยอด ไว้เตือนตัวเองว่าถ้าเหนื่อยเรายังมีที่ให้กลับมาหายใจ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกัน และถ้าคุณยังมีคำถามในใจเหมือนผมคลิปหน้าเราอาจจะออกไปหาคำตอบพร้อมกันอีกครั้งกาแฟแก้วนี้กำลังจะหมดลงแต่การเดินทางยังไม่จบครับ